ตอนที่ 4 ศึกในเงามืดสงครามเย็นและเขมรแดงเมื่อฝรั่งเศสเข้ายึดกัมพูชา 11 สิงหาคมพุทธศักราช 2406 หรือคริสตศักราช 1863 ไทยต้องถอยแต่มินานสงครามโลกและสงครามเย็นก็จุดไฟแค้นอีกครั้งไทยแอบสนับสนุนเขมรแดงให้ต้านเวียดนามในขณะที่เวียดนามบุกกัมพูชาเข้ายึดกรุงพนมเปญครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหลังปีพุทธศักราช 2515 หรือคริสตศักราช 1975 เขมรแดงหรือพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชานำโดยพลพอตได้เข้ายึดอำนาจในกัมพูชาและปกครองประเทศด้วยระบอบสุดโต่งกลายเป็นหนึ่งในรัฐบาลที่โหดร้ายที่สุดในศตวรรษที่ 20 มีการสังหารประชาชนของตนเองมากกว่า 1.7 ล้านคนในเวลาไม่ถึง 4 ปี อย่างไรก็ตามเขมรแดงก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมค่ายอย่างเวียดนามซึ่งขณะนั้นได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตในขณะที่จีนให้การสนับสนุนเขมรแดงเมื่อเขมรแดงเริ่มรุกรานพื้นที่ชายแดนเวียดนามในปีพุทธศักราช 2521 หรือคริสตศักราช 1978 เวียดนามจึงตัดสินใจโต้ตอบอย่างเด็ดขาดโดยส่งทหารบุกเข้ากัมพูชาในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2521 และยึดกรุงพนมเปญได้ในต้นปีพุทธศักราช 2522 หรือคริสตศักราช 1979 ทำให้รัฐบาลเขมรแดงต้องล่าถอยไปตามชายแดนไทยกัมพูชาประเทศไทยซึ่งในตอนนั้นต่อต้านคอมมิวนิสต์สายเวียดนามและโซเวียตอยู่ฝ่ายอเมริกันและจีนในสงครามเย็นจึงแอบให้การสนับสนุนเขมรแดงในระดับหนึ่งทั้งในด้านพื้นที่ลี้ภัยช่องทางโลจิสติกและการเพิกเฉยต่อกิจกรรมกองโจรในเขตชายแดนเพื่อให้เขมรแดงต่อสู้ต้านทานเวียดนามและดึงมาให้เวียดนามขยายอิทธิพลเข้ามาในไทยแม้จะขัดกับหลักมนุษยธรรมที่เขมรแดงคือฆาตกรหมู่ของประชาชนตนเองแต่ในสายตาเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศเขมรแดงในตอนนั้นคือเครื่องมือถ่วงดุลเวียดนามนอกจากไทยแล้วอเมริกาจีนและอาเซียนในยุคนั้นต่างก็ร่วมมือกันไม่ยอมรับรัฐบาลที่เวียดนามตั้งขึ้นในกรุงพนมเปญและยังคงให้เขมรแดงเป็นตัวแทนกัมพูชาในองค์การสหประชาชาติประโยคนี้จึงสะท้อนภาพที่ชัดเจนของกัมพูชาที่กลายเป็นหมากในเกมของชาติมหาอำนาจและยังกลายเป็นเวทีประลองอิทธิพลระหว่างไทยเวียดนามอย่างเงียบๆแม้จะไม่ใช่สงครามเปิดหน้าตรงๆแต่เป็นสงครามตัวแปลงหรือ proxy war อย่างแท้จริงชายแดนไทยเขมรกลายเป็นเขตสู้รบของกองโจรกับดักระเบิดนับพันฝังอยู่ใต้ดินหลังพุทธศักราช 2522 หรือคริสตศักราช 1979 เมื่อเวียดนามเข้ายึดกรุงพนมเปญและโค่นล้มเขมรแดงกลุ่มคอมมิวนิสต์ของพอล พอตพากันหนีตายบางส่วนถอยลึกเข้ามาใกล้ชายแดนไทยโดยเฉพาะแถบอรัญญประเทศสระแก้วตราดชายแดนกลายเป็นแนวกันชนที่ไร้กฎหมายเต็มไปด้วยค่ายผู้อพยพผู้ลี้ภัยและกองกำลังติดอาวุธนับไม่ถ้วนแต่สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าปืนคือระเบิดเพราะในยุคสงครามเย็นไทยและบางมหาอำนาจได้ให้การสนับสนุนฝ่ายต่อต้านเวียดนามการฝังกับดักระเบิดในป่าทึบชายแดนภูเขาและหมู่บ้านร้างจึงกลายเป็นอาวุธเงียบที่ฆ่าคนได้แม้สงครามจะจบไปแล้วหลายสิบปีจนถึงวันนี้
บางพื้นที่ยังไม่สามารถเข้าไปได้ นักท่องเที่ยวบางคนยังบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดเบาๆกลางดังคืนจากในป่าแม้จะไม่มีข่าวว่าใครเข้าไปก็ตามมีเรื่องเล่าว่าทหารไทยที่ลาดตระเวนชายแดนบางนายเคยเห็นเด็กไร้หัวเดินข้ามเขตแดนยามวิกาลบางคนหายไปไม่กลับมาอีกเลยในป่ารอยต่อไทยกัมพูชาโดยเฉพาะเขตเทือกเขาพนมดงรักมีตำนานเล่าขานจากชาวบ้านท้องถิ่นและทหารพรานมายาวนานว่ามีวิญญาณหรือผีเฝ้าพรมแดนคอยปรากฏตัวกลางดังคืนหลายคนเชื่อว่าเด็กไร้หัวที่เดินอยู่ในแนวป่าคือลูกของผู้อพยพที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมในยุคเขมรแดงบางศพถูกตัดหัวบางศพหายไปในเหมืองเก่าหรือถูกทิ้งในบ่อมรณะเสียงหัวเราะแหลมๆของเด็กบางครั้งยังได้ยินมาจากซากค่ายทหารร้างทหารบางชุดเมื่อได้ยินเสียงร้องหรือเสียงเด็กเล่นกันตอนตี 3ก็จะหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปซีรีส์ศึกแค้นข้ามศตวรรษไทยเวสเอสเขมรมีทั้งหมด5 ตอนแล้วพบกันในตอนที่ 5เขาพระวิหารศึกที่ไม่จบพรมแดนอาจถูกขีดเส้นบนแผนที่แต่ความแค้นไม่มีเส้นแบ่งกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้เพื่อรอดูบทสรุปที่ทุกคนรอคอย